สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการระบายสีขนมปังหรือว่าขนมหวานให้ดูน่ากินโดยใช้สีน้ำเป็นหลักนะคะอันดับแรกที่ต้องมีกระดาษ1ใบอันนี้ใช้กระดาษชื่อยี่ห้อคือ Fabiano ซึ่งมีเนื้อสัมผัสค่อนข้างใกล้เคียงกับ100 ปอนด์ที่สุดที่มีนะคะคือจริงๆคือไม่มี100 ปอนด์อะไรเงี้ยแต่อันนี้มัน300 กรัมค่อนข้างหนาหน่อยอันนี้เป็นกระดาษที่ไม่ได้ใช้ก็เอามาทดลองดูที่ต้องมีคือกระดาษ1ใครมีสมุดวาดเขียนก็เอาสมุดวาดเขียนมานะจ๊ะ2สีน้ำอันนี้เป็นพาเลตคอสตอมไมซ์เองทำเองเห็นไหมว่ามีรอยมีรอยเทปอยู่ก็คือบีบซื้อมาแล้วก็บีบใส่ถาดพกพาง่ายเดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ว่ายี่ห้อหลักๆที่ใช้ในพาเลตนี้จะเป็นยี่ห้อชินฮาน PWC ของเกาหลีเนาะลองไปดูใน B2S ก็ได้แต่ตอนนี้มันมีขายและหาซื้อง่ายหน่อยไม่ยากเหมือนแต่ก่อนแล้วอันดับ3ก็คือเศษกระดาษไว้รองสีอันนี้ก็ใช้มาสักพักแล้วก็เห็นร่องรอยอารยธรรมอยู่หากระดาษอะไรก็ได้มาให้ลองเวลาเราจะลองสีมันจะได้ไม่พลาดเนาะผู้กันยี่ห้ออะไรก็ได้ใครชอบใหญ่ๆก็ใช้อันใหญ่ใครชอบเล็กๆก็เอาอันเล็กมาใช้ส่วนตัวนี้อันนี้ยี่ห้อรูเบนแต่จริงๆเคยแบบถามคนรู้จักหรืออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเป็นยี่ห้อไหนก็เหมือนกันแหละอะไรเงี้ยส่วนตัวเราก็รู้สึกว่าไม่รู้สิติดยี่ห้อนี้ไปแล้วก็เลยใช้ยี่ห้อนี้ไปแต่บางอันก็ยังเป็นยี่ห้ออื่นอยู่แต่หลักๆก็ใช้อันนี้ดูสภาพค่อนข้างเละอยู่พอควร อันนี้เป็นเบอร์0กับเบอร์1แล้วก็แนะนำว่าให้มีเบอร์ใหญ่กว่านี้สักเบอร์หนึ่งที่เรามีก็จะเป็นเบอร์5นี้หลักๆเลยแต่ว่ายี่ห้อผู้กันไหนก็จริงๆก็คล้ายกันแหละโอเคเราจะมาเริ่มวาดขนมปังจากคลิปที่แล้วเราวาดเป็นชูโรสโบแล้วก็ไม่ได้โชว์วิธีการระบายให้ดูแต่ว่าจะมาสอนในคลิปนี้เลยแต่ว่าเราจะไม่ได้วาดชูโรสโบเหมือนครั้งที่แล้วนะครั้งนี้เราจะมาวาดขนมอีกแบบหนึ่งซึ่งก็คือไอขนมปังไทยากิที่เป็นรูปปลาค่ะที่มันเคยฮิตสมัยก่อนที่มันใส่ไอติมอยู่ในปลาขนมปังรูปปลาก็คือรูปที่จะเห็นเดี๋ยวจะโชว์รูปไว้มุมข้างๆนะให้ทุกคนวาดรูปตามอันดับแรกร่างรูปพี่ใช้ดินสอแบบไหนคะดินสอแบบไหนก็ได้เลยจ้ะเราใช้ดินสอ 2B ปกติเลยไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยอันดับแรกเวลาร่างรูปนะก็คือด้วยความที่มันเป็นภาพที่ไม่ต้องการรายละเอียดเยอะนะเราก็อาจจะไม่ต้องร่างแบบลงหนักก็ได้ลงแค่เบาๆก็ได้อย่างเช่นอันนี้ก็เริ่มจากสตรอเบอรี่ก่อนก็ได้สตรอเบอรี่ในส่วนช็อกโกแลตเนี่ยก็อาจจะเว้นหรือไม่ก็แอบแบบล่างนิดนึงแบ่งขอบให้เห็นว่ามีซอสช็อกโกแลตยื่นออกมานะหรืออะไรเงี้ยแต่คือพวกนี้มันไม่ต้องวาดเป๊ะขนาดนั้นก็ได้คร่าวคร่าวที่สุดแล้วโอเคแล้วเราก็มาลงรายละเอียดกันแต่ตรงนี้เนี่ยปลามันเป็นหน้ายิ้มเนาะซึ่งเราไม่ชอบเราชอบปลาแบบตาโบโบเหมือนปลาทูเราก็อาจจะนิดนึงอันนี้ลงเส้นปลาทูตรงนี้อาจจะชิดไปนิดนึงก็อาจจะลบออกหน่อยขั้นแรกของการเริ่มวาดรูปเนี่ยก็คือพยายามหาแบบหรืออะไรที่เราชอบ
มาวาดเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราแบบคิดเองแล้ววาดเลยเนี่ยบางทีมันก็จะยากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเรามีรูปแบบเราก็จะได้ดูว่าแสงและเงาของรูปนั้นทางไหนยังไงอะไรอย่างนี้นะคะโอเคเกล็ดปลาวาดยังไงเริ่มจากบนลงล่างง่ายกว่าเพราะว่าบนมันจะใหญ่กว่าวาดไปครึ่งวงกลมไล่ไปนะอย่างนี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วต่อไปเริ่มตรงนี้เริ่มตรงระหว่างคลีบของบรรทัดแรกก็ไล่ไปแล้วตัวแหว่งตรงเนี้ยมันก็จะอยู่ตรงกลางของคลีบอันบนพอดีอันนี้คือหลักการง่ายๆหรือไม่ก็ดูภาพแล้วก็วาดตามมาจ้ะโอเคเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นภาพคร่าวๆเรามาเอาสีน้ำของเราดีกว่าสีน้ำพาเลตของเราแต่ละคนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามาเตรียมสีที่ให้มันดูใกล้เคียงที่สุดสำหรับทุกคนละกันอันดับแรกสีเหลืองอ่อนส่วนเราจะใช้สีนี้ปะลงไว้ให้ดูกันจะเป็นประมาณนี้เป็นสีเหลืองที่มันเข้มมานิดนึงมันจะมีเหลืองอ่อนแบบกว่านี้อีกนะคะเป็นโทนเย็นเราจะใช้อันนี้แต่จริงๆก็ใช้ได้แหละเอาจริงๆแล้วแต่ความชอบสีที่สองที่เราต้องใช้ก็คือสีเหลืองอีกแบบหนึ่งมันจะสีเหลืองแบบอธิบายไงดีอะสีเหลืองเหมือนน้องนิ่มของเรานะจ๊ะก็ถ้าใครมีแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครไม่มีต้องผสมก็สีน้ำตาลผสมกับสีเหลืองที่เรามีหรือไม่ก็เอาสีส้มผสมกับสีเหลืองที่เรามีแต่แนะนำว่าสีน้ำตาลน่าจะเร็วกว่าดูงี้อาจจะไม่รู้แนะนำว่าทดลองเทสีก่อนปาดอย่าลืมเช็ดผู้กันด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะได้ไม่ชนกันโอเคเรามี2สีแล้วเห็นไหมอ่ะต้องทำแบบ beauty blogger โอเคเรามี2สีแล้วนะคะแล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสีน้ำตาลที่เป็นเหมือนสีน้ำตาลช็อกโกแลตถ้าใครมีก็รอดไปอย่างเช่นเรามีอยู่แล้วสีนี้ค่อนข้างเข้มหน่อยเราจะใช้ไว้เก็บรายละเอียดตอนสุดท้ายแต่ถ้ามันเข้มไปก็อาจจะเติมน้ำก็ได้นี่ก็แตะน้ำนิดนึงมันก็ไม่ได้เข้มเบิร์นนะมันก็ยังกลมกลืนกับสีที่2ของเราแต่จริงๆสีที่2เราว่ามันอาจจะอ่อนไปนะอาจจะเติมนิดนึงก็ได้แอบเติมเดี๋ยวค่อยว่ากันอันดับแรกเรามาลองพื้นของน้องปลากันก่อนสีเหลืองอ่อนของเราใครมีผู้กันใหญ่ก็ใช้ผู้กันใหญ่ไปเลยนะจ๊ะจริงๆนี่ควรจะใช้ผู้กันใหญ่แล้วล่ะเวลาตอนนี้เพราะว่าปลามันเยอะพื้นที่เยอะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะนี่มันเป็นพื้นที่แบบพื้นของผิวที่อยู่ลึกสุดมันไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะถ้าพลาดอันในจุดนี้ไล่พื้นเสร็จแล้วขณะที่มันยังเปียกอยู่ลองเอาสีที่2ลองจิ้มบริเวณที่คิดว่าน่าจะมีเงาซิอาจจะเป็นบริเวณข้างๆของมันก็ได้ตรงขอบของครีบใต้ครีบหรืออะไรเงี้ยลองไล่ดูอันนี้เราไม่ต้องเครียดเพราะว่ามันเป็นเบสของมันอันนี้บอกก่อนนะคะคือสีน้ำที่เรียนเนี่ยไม่ได้เรียนจากอาจารย์ท่านไหนคืออาจจะโอเคได้เรียนจากตอนสมัยประถมมัธยมนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็
ยังไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็กลับมาเรียนรู้ด้วยตัวเองถ้าตรงไหนผิดพลาดหรืออะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะอาจจะมีคนแบบว่าโวยวายอยู่หน้าจอแล้วแบบนี้มันไม่ถูกอะไรเงี้ยก็ ขอโทษด้วยนะคะนี่มันเป็นแบบว่าที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันเวิร์กสำหรับเราเนาะใครชอบก็เอาไปอัดแอปปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันศิลปะมันไม่ตายตัวขนาดนั้นนะคะขณะที่เรารอพื้นของเราให้มันแห้งๆนั้นเรามาลงสตรอเบอรี่ของเราดีกว่าสตรอเบอรี่ของเราก็จะเป็นสีแดงโซสดไปเลยเทสก่อนทุกครั้งถ้ามั่นใจอยู่แล้วก็ไม่ต้องมันก็จะออกแดงแบบฉ่ำๆเบอร์รี่ประมาณนั้นถ้าใครกลัวว่าลงหนักไปเนี่ยให้เติมน้ำลงไปอย่างส่วนตัวเราเนี่ยเราก็ใช้น้ำค่อนข้างเยอะแล้วแบบกระดาษก็จะป่องแต่ก็อย่าไม่ต้องไปเครียดมากนะคะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้สุดท้ายเดี๋ยวเราลงช็อกโกแลตอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอาจจะเว้นเงาสักนิดนึงแล้วก็เราก็แต้มสีแดงที่มีเนื้อสีจิกเนื้อสีขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็แตะโอเคตอนนี้ตรงนี้น่าจะใกล้สุกแล้วกำลังดีเรามาค่อยๆไล่จากเก็บความแบบเงาของมันจากใช้สีที่2นะสีแรกเราไม่ใช้แหละมันอ่อนไปค่อยๆเก็บเริ่มจากตรงนี้ก่อนถ้าตรงปากปลาเนี่ยมันก็จะมีขอบนิดนึงแล้วก็บริเวณนี้ค่ะถ้าสมมติว่ามันดูเป็นเส้นไปให้ใช้น้ำสะอาดค่อยๆจุ่มผู้การกับน้ำสะอาดแล้วค่อยๆไล่อย่างนี้มันก็จะทำให้สีดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นในจุดนี้เราอาจจะเอาสีที่3ก็คือสีน้ำตาลโกโก้เนี่ยค่ะแอบแตะขอบนิดนึงเพื่อให้เห็นเงาที่ชัดเจนขึ้นคิดว่านี้เข้มไปหรือเปล่าถ้ารู้สึกว่าเข้มไปเอาผู้กันที่จุ่มน้ำนิดนึงเช็ดออกนิดนึงแล้วก็แตะตีมันกลับเข้าไปเห็นไหมมันก็จะดีขึ้นในดวงตาปลาส่วนที่นูนมันก็จะสว่างกว่าส่วนที่ลึกลงไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเอาส่วนที่เข้มไว้ข้างในปลาเอาน้ำนิดนึงค่อยๆไล่ลงมาตรงไหนนูนให้สว่างตรงไหนไม่นูนก็ให้มันเข้มกว่าส่วนที่นูนมากกว่าถ้าใครเคยกินก็จะรู้ว่าพาร์ทไหนนูนพาร์ทไหนไม่นูนอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆก็ดูรูป reference ได้เป็นเงาของมันแล้วก็ค่อยๆเก็บตามเลย ต่อไปเรามาทำส่วนที่เยอะที่สุดของมันก็คือเกล็ดของมันดีกว่าวิธีก็คือข้างในเกล็ดตรงเว้าเล็กๆเนี่ยค่ะมันจะเข้มกว่าตรงข้างนอกเพราะฉะนั้นเราก็เอาสีที่2ลองก่อนใช้สีที่2ก่อนแอบมาร์กไว้เอาน้ำจุ่มน้ำนิดนึงไล่ออกส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่เข้มไม่ถูกใจแต่สีที่3กินโอเคไหมแล้วก็ไล่ทำ
ำไปเรื่อยๆเลยจ้ะต่อไปเรามาเก็บขอบกันดีกว่าค่ะ เก็บขอบก็จะใช้สีนี้ ใครกลัวเข้มไปใส่น้ำแล้วก็ตามขอบรอยดินสอเราเลย ทุกคนต้องจำไว้นิดนึงนะว่า สีน้ำถ้ามันแห้งมันจะอ่อนลงไปอีกแล้วก็ขึ้นอยู่กับสีแล้วก็กระดาษด้วยอะไรเงี้ยเอาที่ดีคือเอาที่สีที่เราชอบใช้แล้วเราชินกับมันดีกว่าเราจะได้รู้ว่าสีประเภทนี้สีที่เราใช้มันดรอปมากน้อยแค่ไหนยังไงอะไรอย่างนี้นะคะโอเคอันนี้ก่อนหน้านี้จะไม่เห็นฟุตเทจของมันนะเพราะว่าแบตเตอรี่หมดอะไรเงี้ยก็เลยแบบแอบเอาไปชาร์จแป๊บหนึ่งก่อนที่แดดจะหมดอันนี้เท่าที่เห็นนะคะก็คือตัดเส้นสีน้ำตาลทีละนิดถ้ามันกลัวเข้มไปก็คือแอบเอาน้ำแต่ตรงขี้ตรงฝั่งเนี้ยกับตรงรายละเอียดตรงเนี้ยเสร็จหมดแล้วที่เหลือคือจะมาบอกก็คือทำไงดีตรงตั้งแต่ตรงนี้ลงไปตั้งแต่คลีบฝั่งนี้จนถึงหางมันนะคะวิธีทำก็คือเอาให้ชัวร์คือเอาสีที่2ก่อนเดี๋ยวเพิ่งสีที่3เอาสีที่2ก็คือสีเหลืองเข้มเนี่ยทาตรงข้างๆคลีบหางปลาตรงที่มันลึกๆอะค่ะทาเสร็จแล้วก็เอาผู้กันจุ่มน้ำใสๆไล่ให้มันมีความโค้งลึกขึ้นให้ดูมีมิติมากขึ้นทำจนครบโอโจ้ปลอมหน้าตาเป็นอย่างไรมันจริงๆมันเหมือนเป็นช็อกโกแลตแท่งมากกว่าเนาะใช้สีน้ำตาลเข้มครั้งนี้น้ำตาลเข้มแหละมันจะไม่ใช่น้ำตาลนี้แล้วมันจะเป็นน้ำตาลนี้นะคะใครมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเตรียมไว้เลยอันนี้ง่ายๆเราไม่ต้องเทคนิคเยอะก็คือตามเส้นไปเลยวิปครีมมันจะออกเป็นสีนวลๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สีเหลืองอาจจะใช้นี้ก็ได้ที่มีอยู่กับสีขาวเพื่อให้มันดูนวลขึ้นอันนี้อาจจะสีเหลืองอาจจะเยอะไปไม่เป็นไรสีขาวและสีดำแปะไปนิดนึงให้มันดูนัวตุ่นช็อกโกแลตก็เตรียมไว้เลยนะคะสีน้ำตาลเข้มอาจจะเอาสีน้ำตาลผสมสีดำให้มันดูแบบเข้มกว่านี้อีกก็ได้เพราะอันนี้อาจจะดูแบบช็อกโกแลตแบบมากเกินไปดูไม่เข้มพอเติมส่วนหัวเลย
ไม่ต้องตามภาพไปก็ได้นะคะ แต่ก็เอาให้มันเข้าแล้วกันส่วนเงาของซอสมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมแต่ว่าเราเผลอลงสีแดงทั่วสตรอเบอรี่แล้วไม่ต้องห่วงเราจะใช้ปากกาสีขาวหรือไม่ก็เป็นในส่วนของสีขาวในการทำเป็นเงาแทนเวลาวาดซอสคือไม่ควรวาดลากมาเลยค่อยๆกระยิกกระยักกระยิกกระยักตามภาพเลยหรือไม่ก็ตามฟีลลิ่งเลยคือผิวสตรอเบอรี่มันก็ไม่ได้ดึงลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็แอบจะยึกยักหน่อยแล้วก็ยึกยักตามเขาละกันเสร็จแล้วนะคะกับปลาไทยากิของเราเย้น่ากินใช่ไหมล่ะมีใครทำตามบ้างหรือเปล่าถ้าใครทำตามอย่าลืมส่งภาพมาให้ดูบ้างนะคะอยากรู้ว่าทำกันได้ไหมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ชาแนลนี้ด้วยนะคะถ้าใครอยากให้สอนอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอมาถ้าเรามีเวลาว่างก็จะทำให้ดูอีกเนาะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย